ดีค่ะพบกับซีรีส์ Diary Healthy 40วันนี้เรามาทำเมนูอกไก่ห่อผักกาดนะคะเหมือนกับซุกี้นะคะเครื่องปรุงของเราก็มีเบสิกเลยค่ะเป็นอกไก่กระเทียมรากผักชีเห็ดหอมนะคะแล้วก็ผักกาดห่อผักกาดขาวเรานั่นเองค่ะก็มาดูวิธีเตรียมกันเลยนะคะก็ค่อยๆลอกผักกาดขาวออกมาเป็นช่อๆค่ะจากนั้นเราก็มาหั่นตัวรากผักชีนะคะหั่นเห็ดหอมแล้วก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะเพื่อที่เราจะเอาไปผสมกับตัวอกไก่นะคะสับให้ละเอียดเท่าที่ต้องการนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบแบบไม่ต้องสับก็เอาที่สะดวกค่ะซีจะหั่นอกไก่ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อจะง่ายต่อการปั่นนะคะก็จะเป็นหั่นเต๋านะคะเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ทุบกระเทียมให้มันแตกคือของพวกนี้สิจะโยนลงไปในเครื่องปั่นนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะไม่ซีเรียสว่าเราจะต้องสับให้มันละเอียดแต่ว่าสิอยากให้มันพยายามละเอียดที่สุดแล้วก็ย่นระยะเวลาในการปั่นได้เยอะที่สุดอะค่ะจะเริ่มแรกนะคะเราก็จะใส่ตัวเนื้อไก่ลงไปนะคะเนื้ออกไก่แล้วก็ปั่นให้ตัวอกไก่ของเราเนี่ยค่ะมันละเอียดเป็นไก่สับประมาณนึงเลยนะคะใครๆที่อยากใช้ไก่สับก็ได้นะคะแต่ว่าไก่สับเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปซื้อตามร้านเนี่ยมันอาจจะมีตัวมันผสมอยู่แนะนำให้เอามาปั่นเองนะคะสำหรับคนที่ต้องการปั้นหุ่นนะคะจากนั้นก็ใส่ตัวเห็ดหอมแล้วก็รากผักชีลงไปนะคะตามด้วยเกลือนะคะนิดหน่อยเท่านั้นเพราะว่าสิต้องการที่จะลดน้ำตาลและเกลือในช่วงนี้นะคะเพื่อที่จะทำการลดพุงของเราซอสหอยนางรมค่ะนิดหน่อยพอนะคะผงคนอร์ค่ะแล้วก็ปั่นทั้งหมดให้เข้ากันนะคะอันนี้เป็นแค่การมิกซ์เครื่องปรุงให้มันเท่ากันเท่านั้นนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ผงฟูหรือว่าแป้งทำอกไก่เด้งแล้วก็จะเป็นแค่การหมักไก่ธรรมดาแค่นั้นเองนะคะจากนั้นก็เอาออกมาค่ะแล้วก็ยังไม่จบนะเราต้องเอามามิกซ์กันให้เรียบร้อยก่อนผักกาดขาวสิจะตัดก้านออกมาแบบนี้นะคะเพื่อที่จะง่ายต่อการม้วนแล้วก็ที่สำคัญสิจะเอามาตัวก้านเนี่ยค่ะมาหั่นเข้ากับตัวอกไก่นะคะเพื่อหมักเข้าไปในตัวอกไก่ของเรานะคะแต่ว่าถ้าใครคิดว่าชอบที่มันเป็นก้านตอนห่อเนี่ยก็ไม่ต้องหั่นแบบสีก็ได้ค่ะก็ต้มผักกาดไปแบบนั้นเลยแล้วก็เอาไปห่อนะคะเอาที่สะดวกของแต่ละคนแต่ว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่สีทำแล้วคิดว่ามันทำง่ายที่สุดนะจากนั้นก็เอาก้านของผักกาดมาคลุกกับตัวอกไก่ที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใส่ผักชีลงไปนะคะใส่ผักชีลงไปด้วยเพื่อจะได้เป็นสีเขียวหรือว่าถ้าใครไม่มีผักชีก็ใส่หอมได้ค่ะจากนั้นก็ทำการขย้ำให้ทุกอย่างเข้าเนื้อก่อนที่เราจะพักหมักไก่ของเราเนี่ยสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อให้มันเข้าเนื้อนะคะให้เครื่องปรุงมันเข้าเนื้อระหว่างที่เรารอก็ไปต้มตัวผักกาดขาวนะคะต้มนี้คือแค่พอให้ตัวผักกาดขาวของเราเนี่ยมันอ่อนเท่านั้นนะคะเราจะไม่ได้ต้มให้มันจนสุกแล้วก็ถ้าใครต้องการความสีเขียวของมันเนี่ยก็ให้เติมเกลือลงไปด้วยนะคะมันจะได้คงความสีเขียวของมันไว้อย่างดีนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครต้มตรงไปทั้งก้านแบบที่ไม่ได้ตัดก้านออกเหมือนสนิทก็แนะนำให้ต้มมานานอีกนึงเพื่อที่จะให้ตัวก้านเนี่ยมันนิ่มสำหรับง่ายต่อการห่อนะคะทีนี้ก็เอาออกมาค่ะพักไว้ให้เย็นสักนิดนึงก่อนที่เราจะไปทำการห่อนะคะวิธีการห่อของสีก็คือเอาตัวใบผักกาดขาวเนี่ยค่ะมาลองกันจนให้มันดูเหมือนเป็นแบบครบแผ่นเต็มแผ่นอะไรเงี้ยแล้วก็ใส่ไส้ลงไปนะคะแล้วก็ค่อยๆม้วนเหมือนปอเปี๊ยะนะคะแล้วเราก็เตรียมภาชนะค่ะจะใส่ถ้วยหรือว่าใส่จานก็ได้นะคะเพื่อที่เราจะเอาเข้าไปนึ่งในหม้อนึ่งนะคะต้มน้ำรอได้เลยนะคะแล้วก็พอน้ำร้อนแล้วก็เราก็เริ่มนึ่งได้เลยนะคะวิธีการเช็คว่าไก่สุกหรือยังก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มไปได้นะคะอันนี้สามารถทานกับน้ำจิ้มซุกี้นะคะอร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็มีประโยชน์ช่วยในการลดน้ำหนักแล้วก็ปั้นหุ่นได้อย่างดีงามเลยค่ะลองทำทานดูนะคะอร่อยค่ะ